นฬกลาปิยสูตรว่าด้วย ปัจจัยให้มีชราและมรณะสมัยหนึ่งท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโกฏิตะอยู่ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเขตพระนครพาราณสีครั้งนั้นแลเป็นเวลาเย็นท่านพระมหาโกฏิตะออกจากที่พักผ่อนเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ได้ปราศัยกับท่านพระสารีบุตรครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งท่านพระมหาโกฏิตะนั่งเรียบร้อยแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระสารีบุตรว่าท่านสารีบุตรชราและมรณะตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้หรือว่าชราและมรณะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวดังนี้ว่าท่านโกฏิตะชราและมรณะตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะท่านสารีบุตรชาติตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้หรือว่าชาติบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ท่านโกฏิตะชาติตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ชาติบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติท่านสารีบุตรภพตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้หรือว่าภพบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ท่านโกฏิตะภพตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ภพบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพท่านสารีบุตรอุปาทานตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้หรือว่าอุปาทานบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ท่านโกฏิตะอุปาทานตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่อุปาทานบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานท่านสารีบุตรตัณหาตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้หรือว่าตัณหาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ท่านโกฏิตะ
ตัณหาตนทำเองก็ไม่ใช่ ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ ตัณหาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่ แต่เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ท่านสารีบุตรเวทนาตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ หรือว่าเวทนาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ ท่านโกฏิตะเวทนาตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่เวทนาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาท่านสารีบุตรผัสสะตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ หรือว่าผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ ท่านโกฏิตะผัสสะตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะท่านสารีบุตรสลายตนะตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ หรือว่าสลายตนะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ ท่านโกฏิตะสลายตนะตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่สลายตนะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะท่านสารีบุตรนามรูปตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ หรือว่านามรูปบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ ท่านโกฏิตะนามรูปตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่นามรูปบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปท่านสารีบุตรวิญญาณตนทำเองผู้อื่นทำให้ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ หรือว่าวิญญาณบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ ท่านโกฏิตะวิญญาณตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่วิญญาณบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเราทั้งหลายเพิ่งรู้ชัดภาษิตของท่านสารีบุตรในบัดนี้เองอย่างนี้ว่า
ท่านโกฏทิตะนามรูปตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปอันหนึ่งเราทั้งหลายรู้ชัดภาสิทธิ์ของท่านสารีบุตรในบัดนี้เองอย่างนี้ว่าท่านโกฏทิตะวิญญาณตนทำเองก็ไม่ใช่ผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่ทั้งตนทำเองทั้งผู้อื่นทำให้ก็ไม่ใช่บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยตนไม่ได้ทำเองผู้อื่นไม่ได้ทำให้ก็ไม่ใช่แต่เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณท่านสารีบุตรก็เนื้อความของภาษิตนี้เราทั้งหลายจะพึงเห็นได้อย่างไรดูกระอาวุโสถ้าเช่นนั้นผมจักเปรียบให้ท่านฟังในโลกนี้บุรุษผู้ฉลาดบางพวกย่อมรู้ชัดเนื้อความของภาษิตได้แม้ด้วยอุปมาอาวุโสไม้อ้อสองกำพึงตั้งอยู่ได้เพราะต่างอาศัยซึ่งกันและกันฉันใดเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ฉันนั้นแลถ้าไม้อ้อสองกำนั้นพึงเอาออกเสียกำหนึ่งอีกกำหนึ่งก็ล้มไปถ้าดึงอีกกำหนึ่งออกอีกกำหนึ่งก็ล้มไปฉันใดเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับเพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับเพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับเพราะอุปาทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชราและมรณะจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ฉันนั้นแลน่าอัศจรรย์ท่านสารีบุตรไม่เคยมีมาท่านสารีบุตรเท่าที่ท่านสารีบุตรกล่าวนี้เป็นอันกล่าวดีแล้วก็แลเราทั้งหลายพลอยยินดีสุภาษิตนี้ของท่านสารีบุตรด้วยเรื่อง36เรื่องเหล่านี้ถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับชราและมรณะควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมกถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับชราและมรณะควรจะกล่าวว่า
ภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นชราและมรณะควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับชาติควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับชาติควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นชาติควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับภพควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับภพควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นภพควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับอุปาทานควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับอุปาทานควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นอุปาทานควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับตัณหาควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับตัณหาควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นตัณหาควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเวทนาควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเวทนาควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นเวทนาควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับผัสสะควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับผัสสะควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นผัสสะควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสลายตนะควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่าย
เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสลายตนะควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นสลายตนะควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับนามรูปควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับนามรูปควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นนามรูปควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับวิญญาณควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับวิญญาณควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นวิญญาณควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสังขารควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสังขารควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะไม่ถือมั่นสังขารควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับอวิชชาควรจะกล่าวว่าภิกษุธรรมคถึกถ้าภิกษุปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับอวิชชาควรจะกล่าวว่าภิกษุปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าภิกษุหลุดพ้นเพราะความหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับเพราะความไม่ถือมั่นอวิชชาควรจะกล่าวว่าภิกษุบรรลุนิพพานในปัจจุบันจบนฬกลาปิยสูตร